ดากลายเป็นพิเศษขึ้นมาจากท้องฟ้าที่อ้างว้างมองไปกลับมีแสงดาวจากชีวิตที่ลำพังถูกกลบล้อมด้วยความหวังทุกนาทีในวันนี้เพราะเธอนั้นเข้ามาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปเติมช่องว่างที่มีอยู่ในใจเธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหนแค่เพียงเธอเข้ามาช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfect